เป็นไงบ้างทุกท่านเราอยากจะรู้ว่าคุณได้ลองทำเมนูอะไรไปบ้างแล้วแล้วก็อยากให้แชร์เมนูของคุณให้เราได้ลองทำบ้างเหมือนกันเป็นไรอะลูกดับเลยดูตื่นแล้ววันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งใจว่าจะทำอะไรที่แบบว่าจัดเต็มในเรื่องของสารอาหารหรือว่าวัตถุดิบนิดหนึ่งจะมีทั้ง cauliflower นะฮะดอกกระหล่ำแครอทต้นหอมขึ้นช่ายนะครับบวกกับข้าวกาบ้าไม่พอยังมีทั้งเบคอนมีเนื้อไก่กับน้ำสต๊อกที่เราได้ต้มไว้แล้วนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากก็แค่กระดูกสันหลังหมูเล้งนั่นเองวันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นซุปมะเขือเทศนะครับแล้วเวอร์ชันของผู้ใหญ่แน่นอนเราก็จะไปให้สุดก็จะเป็นต้มยำซุปมะเขือเทศแล้วก็มีเกี๊ยวในเกี๊ยวเนี่ยเราเรียกว่าเกี๊ยวรวมมิตรเลยกันก่อนอื่นนะครับผมเราเอาแครอทมาเลยอะไรที่หั่นยากสุดเราก็เริ่มหั่นอันนั้นก่อนเท่านั้นเองขึ้นช่ายนะครับหรือ Chinese celery นะฮะเราก็จะเอาใบของเขามาและก้านอ่อนเราก็สามารถหักนี้ได้เลยว่ายังไงครับผมตื่นแล้วนะคะทักทายผู้ชมนะคะทักทายนะคะยิ้มหวานตอนนี้ผมหั่นไปก่อนเลยนะครับผมขึ้นช่ายวันนี้ขั้นตอนมันเยอะใช่ไหมพ่องั้นเดี๋ยวเราฝากลูกไว้กับใช่จุ๊บก่อนคิสยายก่อนคิสก่อนไปลองจุ๊บวันนี้เพิ่งตื่นก็อาจจะอาการก็จะเป็นแบบนี้ระหว่างนี้แม่ช่วยอะไรได้มากได้มากๆเลยครับแม่ครับช่วยสับดอกกระหล่ำอันนี้ละเอียดเลยเหรอก็ให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ส่วนแครอทหั่นบางแล้วไม่พอนะฮะเราก็จะมาหั่นให้บางลงไปอีกทุกอย่างนี้เราจะห่อเกี๊ยวสดๆไปเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวให้เขาไปสุกตอนไปลวกเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องหั่นเล็กเอาเยอะไหมพ่อพอประมาณจะ I don't understand พอประมาณนะจะเอาสิจ๊ะนะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักทีในชามนี้ที่เราใส่ไปแล้วนะครับผมก็มีขึ้นช่ายนะครับผมที่ช่วยทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจได้ดีแถมช่วยป้องกันนะฮะโอกาสที่เราจะเป็นอัลไซเมอร์ด้วยส่วนต้นหอมป้องกันนะฮะไม่ให้เป็นโรคกระดูกพรุนโป๊ะละเอียดพอยังเยี่ยมยอดกระเทียมเจียวกระเทียมดองโอเคดอกกระหล่ำให้นะครับคุณเพิ่มเอนไซม์และช่วยลดอาการเลือดออกตามลายฟันต่อไปก็หอมหัวใหญ่ก็จะช่วยทำให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นเบคอนไม่มีใครในโลกนี้ไม่ชอบเบคอนก็ประมาณนี้ผมใช้ประมาณ4เส้นแบ่งเยอะๆให้เรานิดหนึ่งให้ลูกนะฮะเนื้อไก่นี่ก็เป็นอกไก่บดนะครับผมให้พลังงานแล้วก็โปรตีนสูงมากของผู้ใหญ่ยังไม่จบพริกขี้หนูสุดท้ายข้าวกาบ้าตอนนี้กำลังฮิตให้โปรตีนสูงแล้วที่สำคัญก็มาเป็นคาร์โบไฮเดรตด้วยแล้วน้องโพนะคะกินข้าวเป็นแบบจมูกข้าวกาบ้าผงเอาให้กินตั้งแต่6 เดือนแล้วเช่นกันมันก็จะเสริมสร้างพวกสมองพวกแบบการเจริญเติบโตของเด็กดีมากๆเลยจะบอกให้สิ่งที่ต้องทำเราคลุกของลูกก่อนเนาะแค่นี้เดี๋ยวเราคลุกเสร็จแล้วก็จะมาห่อเกี๊ยวกันก่อนพอเราห่อเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะเอาเกี๊ยวเนี่ยไปลวกนะฮะในน้ำร้อนแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำซุปต่อเลยในนี้นะครับผมธรรมดาแล้วคือในมะเขือเทศกระป๋องของอิตาลีเนี่ยเวลามาปุ๊บเนี่ยมะเขือเทศส่วนใหญ่นะก็น่าจะ 2-3 ลูกเราใส่ไป1บวกกับน้ำของเขานะฮะหน่อยนึงของผู้ใหญ่ข่าตะไคร้นะฮะตะไคร้ใบมะกรูดนะฮะพริกนะครับปั๊บใส่เข้าไปผัดไปยังไม่พอครับยังไม่พอเบคอนเขานี่หั่นแล้วเลยนะครับเห็นไหมว่ามันที่รักผัดต่อครับผมโปะลงไปอันนี้เราผัดให้เบคอนสุกนะฮะแต่ไม่ต้องถึงกับเกรียมตอนนี้ผมก็ผัดมะเขือเทศเริ่มผัดมะเขือเทศของลูกแล้วนะครับเดี๋ยวพอเบคอนเริ่มเนี้ยปุ๊บเทมะเขือเทศลงเลยครับใส่เป็นลูกเลยเหรอใส่ไปเลยครับนี่ขึ้นมาแล้วของลูกต้องผัดต่อเลยป่ะผัดเลยเราก็จะเอาน้ำสต๊อกจากเล้งเราเนี่ยมาใส่แค่นี้ก่อนฟับของลูกพอเริ่มแต่ของลูกเนี่ยไม่ต้องให้แบบว่าร้อนจัดนะครับเวลาที่จะใส่ลงไปเอาพอกระทะอุ่นๆก็ใส่ได้ละของลูกก็ปรุงเกลือเล็กน้อยนะครับของพ่อก็
เกลือหน่อยหนึงน้ำปลาครับที่รักครับผม เป็นน้ำปลาสูตรเฉพาะของบ้านเรา ใช่แล้ว ซึ่งต้องมาจากจันทบุรี เท่านั้น เท่านั้น เดี๋ยวเต้ลองชิมของลูกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราปรุงให้ได้ปุ๊บแล้วก็เอาเกี๊ยวที่เราลวกมาใส่ อร่อย ถ้าอร่อยก็ปิดไฟได้เลยของลูกปั๊บน้ำตาลนิดนึงไว้ตัดรสนะครับจะได้ไม่ต้องใส่ชูรสจำไว้นะฮะน้ำตาลการดีดน้ำตาลเป็นเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่อะไรนะครับผมมันก็จะดึงความเป็นอูมามิออกมาโดยที่คุณไม่ต้องใช้ผงปรุงรสหรือชูรสใดๆทั้งสิ้น อร่อยอ่ะ เอาล่ะสิ่งที่เราทำตอนนี้คือตักเกี๊ยวขึ้นมา นี่ของลูกเหรอ ใช่แล้วปั๊บให้เขาเข้ากันนิดหน่อยเล็กน้อย คราวนี้ตาผู้ใหญ่ละเริ่มต้นด้วยการขอฝังเล็งเข้าไปก่อนฝังเล็งเข้าไปก่อนนะที่ผมราดอย่างนี้ก็คือเพื่อให้น้ำของเจ้าตัวเนี้ยซึมเข้าไปในเล็งให้มากที่สุดให้เร็วที่สุด ของผู้ใหญ่ไม่ต้องตัดขอบนะครับผม แต่ว่าอันนี้คือเรากินกันแค่2 คนใช่ไหมคะลูกรอกินแล้วแก โอเคครับ จ้าจ้าเสร็จเรียบร้อยโอ้โห ซุป Is it good? High five? High five แม่จะเอาแบบคำเดียวเลยปะ พองพองพอ โอ้ ง เล้งอ่ะเล้งอ่ะเล้งอ่ะเฮ้ยเล้งเดี๋ยวพี่นิสัยอ่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ คลิปถัดไปติดตามได้ในเพจบักโทไม่ได้ให้ไม่ยอมให้เล้งไม่ยอมบ๊ายบาย